การเขียน abstract หรือเขียนบทคัดย่อภาษาอังกฤษมักจะเป็นที่กังวลใจของผู้เรียนในระดับบัณฑิตศึกษาเสมอมาเพราะแค่การเขียนบทคัดย่อภาษาไทยก็ใช้เวลาในการสร้างประโยคที่มีใจความสั้นกระชับชัดเจนและครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดของวิทยานิพนธ์ก็ยากพออยู่นะคะดังนั้นในบทเรียนนี้ครูจึงขอสรุปขั้นตอนในการเขียนบทคัดย่อภาษาอังกฤษที่ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสาขาวิชาของตนค่ะบทเรียนนี้เราจะพูดถึงอะไรกันบ้างล่ะคะบทเรียนนี้เราจะพูดถึงว่า abstract คืออะไร abstract มีกี่ประเภท abstract มีความสำคัญอย่างไร abstract ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วจะเขียน abstract กันได้อย่างไรและข้อแนะนำในการเขียน abstract ให้มีประสิทธิภาพค่ะเราอาจจะสรุปกันง่ายๆว่า abstract หรือบทคัดย่อหมายถึงงานเขียนต้นฉบับขนาดย่อที่มีความเข้มข้นมากเพราะได้รวบรวมเฉพาะเนื้อหาที่มีความสำคัญที่สุดของเอกสารงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ที่เป็นฉบับยาวนำมาเขียนไว้ในย่อหน้าเดียวหรือประมาณ1หน้ากระดาษเท่านั้นบทคัดย่อให้รายละเอียดของเนื้อหาและกรอบโครงสร้างที่มีประเด็นหลักๆของงานเขียนฉบับยาวโดยเน้นที่ keywords คำสำคัญของงานเอกสารหรือวิทยานิพนธ์เพื่อใช้ในการดึงดูดใจผู้อ่านและช่วยผู้อ่านในการตัดสินใจว่าเขาควรจะต้องอ่านหรือศึกษาเอกสารฉบับยาวหรือไม่องค์ประกอบของบทคัดย่อก็ขึ้นอยู่กับประเภทและลักษณะของศาสตร์และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานที่ดำเนินการอยู่ค่ะบทคัดย่อที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือแบบที่1 descriptive abstract บทคัดย่อประเภทพรรณนาบทคัดย่อประเภทพรรณนาคือการเขียนสรุปเฉพาะประเด็นที่สำคัญจากเอกสารฉบับเต็มที่มีความยาวเพื่อให้ผู้อ่านได้รับทราบข้อมูลในกรอบภาพรวมที่สำคัญของงานเขียนที่รวมถึงวัตถุประสงค์และขั้นตอนวิธีการดำเนินงานแต่จะไม่มีผลวิจัยข้อสรุปและข้อแนะนำใดๆในการดำเนินงานบทคัดย่อประเภทพรรณนามักมีความยาวเพียง100คำหรือสั้นกว่าแบบที่2 informative abstract บทคัดย่อประเภทให้ข้อมูลความรู้บทคัดย่อประเภทให้ข้อมูลความรู้เป็นการเขียนเพื่อรายงานผลการศึกษาโดยเฉพาะให้ผู้อ่านได้รับทราบข้อมูลกรอบภาพรวมที่สำคัญของงานวิจัยที่รวมถึงวัตถุประสงค์ขั้นตอนวิธีการดำเนินงานประเด็นข้อโต้แย้งผลงานวิจัยข้อสรุปและข้อแนะนำในการดำเนินงานวิจัยส่วนใหญ่จะมีความยาวประมาณ1หน้ากระดาษแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของงานต้นฉบับด้วยค่ะและในการเขียนวิทยานิพนธ์เราต้องใช้ informative abstract นะคะความสำคัญของบทคัดย่อบทคัดย่อคืองานเขียนต้นฉบับที่มีความสมบูรณ์ด้วยรูปแบบเฉพาะตัวบทคัดย่อไม่ใช่บทสรุปหรืองานเขียนที่ตัดตอนชิ้นงานมาดังนั้นบทคัดย่อสามารถสื่อความได้เมื่ออยู่เดี่ยวๆค่ะบทคัดย่อเป็นงานเขียนที่ตกผลึกอัดแน่นด้วยข้อมูลที่มีค่ามากบทคัดย่อเป็นงานเขียนที่คัดสรรแต่ข้อมูลที่ประกอบด้วยคำวลีที่มีประเด็นสำคัญของเอกสารงานเขียนหรืองานวิทยานิพนธ์ที่อยู่ในความสนใจและการศึกษาของผู้อ่านบทคัดย่อที่ดีและมีประสิทธิภาพนอกจากจะกระตุ้นให้ผู้อ่านมีความสนใจในเนื้อหาและขอบข่ายของวิชานั้นแล้วยังช่วยประหยัดเวลาของผู้อ่านในการที่จะสืบค้นข้อมูลที่น่าสนใจและสามารถเลือกตัดสินใจว่าควรจะอ่านฉบับเต็มต่อหรือไม่มาดูกันค่ะว่าบทคัดย่อประกอบไปด้วยอะไรบ้างบทคัดย่อควรสั้นกระชับชัดเจนและมีความน่าสนใจไม่แพ้จากต้นฉบับแบบเต็มที่มีความยาวบทคัดย่อควรมีคำศัพท์เฉพาะทางมีคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญของงานวิจัยเช่นเดียวกันกับงานเขียนฉบับยาวบทคัดย่อควรประกอบด้วยวลีและประโยคที่กระตุ้นให้ผู้อ่านทราบว่าทำไมต้องมีงานวิจัยชิ้นนี้วัตถุประสงค์ของงานวิจัยคืออะไรแล้วทำไมผู้อ่านจึงต้องให้ความสนใจที่จะไปอ่านงานวิจัยในฉบับยาวต่อบทคัดย่อให้ขอบข่ายของข้อโต้แย้งหลักใจความสำคัญหลัก
หรือข้ออ้างและเหตุผลในงานวิจัยที่สำคัญว่ามีขั้นตอนในการแก้ไขหรือจัดการอย่างไรบทคัดย่อประกอบด้วยขั้นตอนวิธีการดำเนินงานวิจัยเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ต้องการบทคัดย่อยังต้องมีผลงานวิจัยและบทคัดย่อต้องมีบทสรุปที่ดีที่สามารถตรวจสอบกลับไปยังปัญหาของงานวิจัยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยและยังให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อันเกิดจากงานวิจัยด้วยค่ะแล้วเราจะเขียนบทคัดย่อกันอย่างไรเราควรจะเริ่มต้นจากการศึกษาทบทวนงานวิทยานิพนธ์ทั้งเล่มดูองค์ประกอบหลักของงานเขียนขอบเขตและเนื้อหาของงานวิจัยวัตถุประสงค์ขั้นตอนดำเนินงานผลการวิจัยข้อสรุปและข้อแนะนำของงานวิจัยแล้วจึงเริ่มเขียนโครงร่างคร่าวๆควรหลีกเลี่ยงวิธีการเขียนแบบตัดแปะข้อความจากการเขียนฉบับเต็มแต่ควรจะถอดความและสรุปความด้วยคำพูดใหม่นำโครงร่างที่เขียนมาทบทวนดูอีกครั้งเพื่อตรวจสอบรูปแบบการเขียนในภาพรวมปรับปรุงทีละส่วนตามหัวข้อองค์ประกอบของงานเขียนวิทยานิพนธ์ตัดข้อมูลส่วนเกินและคำพูดวลีที่ซ้ำซ้อนคำฟุ่มเฟือยเอาออกให้หมดเพิ่มเติมข้อมูลที่ยังขาดแก้ไขรูปแบบประโยคที่ผิดแก้ไวยากรณ์คำสะกดผิดและเครื่องหมายวรรคตอนและอ่านโครงร่างสุดท้ายเพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาดที่อาจตกหล่นได้อย่าลืมใส่คีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญในหน้าบทคัดย่อด้วยเพราะคีย์เวิร์ดคือหัวใจสำคัญสำหรับการค้นหาบนอินเทอร์เน็ตหรือบน Search Engines เมื่อบทคัดย่อของเรามีคำสำคัญที่สามารถสื่อประเด็นหลักของงานวิจัยได้ดีและมีประสิทธิภาพแล้วบทคัดย่อนั้นก็จะถูกเรียกขึ้นมาอ่านบ่อยๆตามความสนใจที่มีต่อเนื้อหาและบทคัดย่อดีๆผู้อ่านก็คงจะสนใจอยากจะอ่านงานวิจัยฉบับยาวแน่นอนค่ะข้อแนะนำในการเขียนบทคัดย่อที่มีประสิทธิภาพข้อแรกที่สำคัญมากคือต้องเขียนบทคัดย่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนวิทยานิพนธ์และต้องตรวจสอบกฎเกณฑ์ของการเขียนที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดเช่นรูปแบบและจำนวนคำที่กำหนดไว้หลีกเลี่ยงการใช้คำศัพท์ที่ยากและเฉพาะทางมากจนเกินไปควรคำนึงถึงคำสำคัญที่เราจะใช้ได้ในงานวิจัยที่อาจจะนำมาดึงดูดใจผู้อ่านให้มาศึกษางานวิจัยของเราได้ด้วยตรวจสอบว่าทุกส่วนของการเขียนไหลลื่นสอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกันและไม่ควรใช้คำที่แสดงความลังเลใจเช่น may might seem tend think and could Success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Winston Churchill ความสำเร็จคือความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ไม่เคยแม้แต่น้อยที่จะสูญเสียความกระตือรือร้นคำคมของอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ Winston Churchill การเดินทางของเราย่อมต้องเคยประสบกับความล้มเหลวผิดหวังเสียใจขอเพียงแต่ให้เรามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นยืนต่อสู้และความสำเร็จก็ต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งค่ะครูเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ